อบใจโซโซมาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวยการเงินมันติดชีวิตมันป่วยตัวช่วยไม่มีเลยพ่อลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอนับวันยิ่งจนแค่นอขอพรหลวงพ่อช่วยทีอำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจพระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่